บ้านที่พี่แว่นพาผมมาดูวันนี้เนี่ยนะครับก็เป็นบ้านที่อยู่ในซอยซึ่งเป็นซอยส่วนบุคคลนะครับและด้านในก็เป็นซอยตันด้วยพอเมื่อกี้เข้ามาก็รู้สึกได้ว่ามันมีความเงียบแล้วก็เป็นส่วนตัวมากๆเลยนะครับครับก็บ้านเนี่ยมันตั้งอยู่ในซอยที่เป็นที่ดินมรดกครับที่น้องเขาแบ่งกันระหว่างรุ่นคุณพ่อครับแบ่งกันเป็นระหว่างคุณป้าคุณน้าคุณอาเรียงเข้าไปถึงท้ายซอยเลยถนนนี่เขาก็สร้างเองก็ลงทุนออกทำเองหมดเลยเพราะฉะนั้นการระบายน้ำท่อระบายน้ำเขาก็จะมีหมดทุกอย่างครับก็จะเห็นว่ารั้วระหว่างเพื่อนบ้านก็เตี้ยนะครับแล้วก็รั้วหน้าบ้านเองก็รู้สึกว่าเตี้ยแล้วก็โปร่งมากๆเลยด้วยใช่ครับก็คือความจริงก็ไม่ใช่โจทย์ requirement ของเจ้าของบ้านที่อยากได้รั้วเตี้ยหรือรั้วสูงนะครับแต่ว่าเรามาดูแล้วรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นที่ต้องมีรั้วสูงเพราะว่าซอยมันค่อนข้างจะสะอาดปลอดโปร่งโล่งปลอดภัยอยู่แล้วก็มีข้างบ้านเนี่ยซึ่งเป็นญาติกันคือคุยกันแล้วว่าเขาบอกไม่จำเป็นต้องมีรั้วเขาจะเป็นต้นไม้อย่างเดียวก็ได้เพราะนั้นเนี่ยก็เหมือนกับว่ามีคนคอยสอดส่องดูแลตลอดเวลามันก็เลยไม่จำเป็นต้องมีรั้วสูงถ้าเกิดความโปร่งเนี่ยก็ช่วยให้ในการเข้าถึงของคนที่ภายนอกเนี่ยเวลาเขาเดินผ่านเราก็เห็นหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จะปีนเข้ามาก็ไม่มีโอกาสที่จะเข้ามาเขาจะกลัวเพราะว่าปีนเข้ามาปุ๊บไม่มีที่ให้หลบครับแล้วก็ด้วยความที่พอรั้วเตี้ยดูโปร่งแบบนี้เนี่ยก็ทำให้เราสามารถเนี่ยมองเห็นตัวบ้านโดดเด่นชัดเจนเลยครับพื้นที่ใช้สอยของบ้านหลังนี้นะครับรวมถึงขนาดที่ดินก็พอตัดโฉนดแล้วได้แปลงนี้ประมาณ260ตารางวาตัวพื้นที่บ้านก็คือตัวภายในจริงๆเนี่ยคือ450ประมาณ450แล้วก็พื้นที่รวมทั้งหมดรวมที่จอดรถรวมถนนเนี่ย610ตารางเมตรโอ้ครับผมตอนแรกที่พี่แว่นมาเห็นที่ดินตรงนี้นะครับตอนที่ยังเป็นไซต์เดิมเนี่ยมันมีหน้าตายังไงบ้างแล้วก็บริบทโดยรอบเป็นยังไงบ้างครับก็ที่ดินเดิมตอนแรกมาก็จะรกร้างครับก็คือเป็นที่แบบเป็นบ้านเก่าอยู่หลังนึงบ้านชั้นเดียวคล้ายๆกับอันนี้แต่สภาพคือทรุดโทรมคือไม่มีใครอยู่มานานแล้วเป็นบ้านเก่าหน้าต่างพังเพดานพังแล้วก็มีต้นไม้รกหมดทั้งที่ดินเลยนะครับเสร็จแล้วปุ๊บมาถึงก็จะเจอต้นไม้ต้นนนทรีต้นนี้ครับซึ่งเราตั้งใจเก็บแต่วันแรกแล้วคือเห็นปุ๊บเราก็รู้แล้วว่าบ้านเราต้องที่จะรถอยู่ฝั่งนู้นแน่นอนเพราะว่าต้องเก็บต้นนี้ไว้แล้วไม่อยากยุ่งกับรากเขาก็คือก็ปล่อยให้เป็นดินไปนะครับแล้วก็ด้านหลังก็จะมีเป็นบ่อกุ้งบ่อเลี้ยงกุ้งอยู่ข้างหลังซึ่งความจริงเนี่ยเป็นโอเพนวิวครับคือวิวไกลมากคือมองไปไม่มีอะไรเลยครับเป็นทุ่งหมดเลยเมื่อกี้ผมไปดูมาวิวสวยเลยนะใช่ด้านขวามือก็เป็นป่าจามจุรีนี่เลยต้นใหญ่มากครับโดยบริบทโดยรวมความจริงสภาพแวดล้อมมาดีเพียงแต่ว่ามันก็จะมีปัญหาเรื่องอยู่ใกล้กับกองขยะอ่อนนุชครับซึ่งอยู่ไม่ไกลมากครับความจริงก็ไกลนะเพียงแต่ว่าเวลาฝนตกหนักๆแล้วก็จะมีกลิ่นมาถึงนี่ใช่ถ้าลมมาแรงก็จะมีกลิ่นเข้ามาครับแล้วอีกอันก็จะมีเสียงละหมาดเพราะตรงนี้เป็นชุมชนมุสลิมก็จะมีละหมาดรอบเลยมีมัสยิดหลายอันแล้วจะได้ยินเสียงเป็นระยะครับเดี๋ยวระหว่างเราถ่ายไปนี่อาจจะมีปนเข้ามาจะมีครับเพราะจะมีเป็นชั่วโมงไม่กี่ชั่วโมงก็จะมีทีนึงครับแล้วอย่างเสียงกับกลิ่นมันเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันสามารถจะแก้ปัญหาอะไรในเบื้องต้นได้ไหมครับก็คือเดี๋ยวถ้าเกิดเข้าไปดูก็จะเห็นว่าบ้านออกแบบโดยที่วิธีกลับกันกับคนอื่นนิดนึงคือคนอื่นเขาจะเนื่องจากที่มัน260ตารางวาถ้าบ้านทั่วไปเนี่ยเราก็อาจจะออกแบบที่มองออกไปเห็นสวนนะครับทั้งหมดเลยแต่คราวนี้บ้านหลังนี้เนื่องจากว่าเราต้องการเรื่องกลิ่นกับเรื่องเสียงนิดนึงเราก็เลยออกแบบเอาดอไปใส่ข้างในบ้านแทนทำให้อยู่ในบ้านให้เหมือนอยู่เอาดอได้นะครับก็จะเป็นอีกอันหนึ่งที่ไม่เหมือนบ้านคนอื่นนะครับโอเคอันนี้เดี๋ยวเราจะได้เห็นด้านในนะครับทีนี้พอมาถึง requirement ด้วยครับเขาต้องการอะไรบ้างมีสมาชิกกี่คนครับหลังนี้ก็จะมีคนอยู่ทั้งหมดแค่4คนคุณพ่อคุณแม่ลูกชายลูกสาว4คนนะครับโดยที่ว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็คือเป็นรีไทร์แล้วคือเกษียณแล้วนะครับก็จะอยู่บ้านส่วนใหญ่ก็ทำกิจกรรมอดิเรกปลูกต้นไม้อะไรเงี้ยทำกับข้าวนะครับเสร็จแล้วก็ลูกชายก็คือคุณหมวกก็จะเป็นทำสตูดิโอตัดต่อถ่ายรูปนะครับทำภาพยนตร์นะครับแล้วก็น้องน้ำหวานคือลูกสาวคนโตเนี่ยก็จะเป็นทำงานบริษัทนิสัยเจ้าของบ้านเลยนะครับคือจะแตกต่างจากบ้านทั่วไปนิดนึงคือเจ้าของบ้านค่อนข้างจะเป็นคนที่แบบสมถะนะครับแล้วก็เป็นคนที่แบบพอเพียงประมาณนึงเลยก็คือจะไม่ใช่คนฟุ่มเฟือยนะครับเราก็ออกแบบเนี่ยให้ตรงกับตัวเจ้าของบ้านเขาจะได้รู้สึกว่าเราไม่พยายามยัดเยียดอะไรที่เขาไม่ใช่เขาให้เขาเวลาเขาอยู่เขาได้รู้สึกเป็นตัวเองที่สุดพยายามจะเน้นเรื่องว่าไม่เอาสไตล์หรือว่ารูปแบบของ3 บิ๊กที่ถนัดมาใส่แต่ควรจะให้ยึดตามความชอบของเจ้าของบ้านเลยใช่ครับอันนี้เป็นหลักการออกแบบของเราเองคือเหมือนว่าเราพยายามออกแบบให้ไม่ฝืนไลฟ์สไตล์ของเขาไม่พยายามจะเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ของเขาให้มาเหมือนกับที่เราคิดไว้ในหัวว่าเราอยากได้ตัวอาร์คิเทคเจอร์หรืออินทีเรียที่เป็นสไตล์เนี้ยให้เขามาอยู่ในบ้านที่เราออกแบบเราพยายามจะออกแบบให้เป็นตัวเขาที่สุดให้เขาอยู่แล้วเขารู้สึกว่าเขาอยู่บ้านเขาเองนะครับทีนี้ที่ผมคุยกับพี่แว่นไปเนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีอยู่1ความต้องการของเจ้าของบ้านที่แบบมาชัดเจนมากๆแล้วก็มี reference มาให้เลยก็คือเขาอยากจะได้เป็นสวนหินเซนแบบญี่ปุ่นใช่ไหมครับครับคือตอนแรกตอนที่เขาให้โจทย์มาแล้วก็อึ้งไปนิดนึงคือตอนแรกก็มองหน้ากับลูกน้องที่ออฟฟิศว่าฮะ
อยากได้สวนหินสวนญี่ปุ่นเหรอซึ่งเราเคยเห็นรูปอยู่แล้วเราไม่เคยไปวัดนั้นนะคือไปญี่ปุ่นแต่ไม่เคยไปวัดเรอันจิใช่ไหม เรอันจิครับที่มีหิน13ก้อน ครับคือหิน13หรือ13 ถึง แล้วอีกก้อนนึงหายอยู่หาไม่เจออะไรประมาณนี้เราก็คืออะไรเราก็ต้องทำรีเสิร์ชนิดนึงว่าสวนหินนี่คือที่เขาอยากได้เนี่ยมันลักษณะหน้าตาเป็นยังไงนะครับเลยคุยกับเขาก่อนว่าบ้านเราไม่ได้ใหญ่ขนาดที่จะเอาสวนหินอันนั้นมาใส่ในบ้านเราได้นะครับแล้วก็เนื่องจากภาวะที่มันมีเรื่องกลิ่นเรื่องเสียงเงี้ยเราก็ไม่สามารถจะเอาสวนหินเราไปอยู่ข้างนอกแล้วมานั่งชื่นชมได้ทุกวันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็สวนหินเนี่ยมันก็เราก็ต้องดูก่อนว่าเขาอยากได้สวนหินเนี่ยเพราะว่าเขาจะทำอะไรกับสวนหินก็จะมีเรื่องนี้เกี่ยวเข้ามาแต่อันนี้เดี๋ยวเราอุบไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะได้ไปเห็นสวนหินข้างในนะครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าแน่นอนแล้วว่าต้องมีสวนหินข้างในครับทีนี้ข้างนอกที่เป็นเรื่องของฟอร์มเรื่องของ exterior เนี่ยพี่ก็คือเนื่องจากว่ามาจากสวนหินก่อนเลยเนื่องจากเขาอยากได้สวนหินปุ๊บเราก็เดาได้ว่าเขาชอบไปญี่ปุ่นหรือว่าเขาจะต้องชอบอะไรที่ดูญี่ปุ่นนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็พยายามจะให้มันเป็นลักษณะอาคารที่มันกันแดดกันฝนแน่นอนแล้วเพราะว่าเราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมือนญี่ปุ่นแล้วเราต้องเป็นท็อปปิคอลเดี๋ยวเราก็จะมีชายคายื่นยาวกว่าปกตินะครับอย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็นชายคาที่ยื่นยาวนิดนึงเราก็ทำบ้านให้มินิมอลเหมือนสไตล์ญี่ปุ่นเท่านั้นเองคือที่เป็นญี่ปุ่นที่สุดก็คือความมินิมอลกับการใช้ไม้บางส่วนนะครับกับเส้นสายที่มันดูเรียบง่ายนะครับก็คือทำให้มันดูเป็นญี่ปุ่นโดยที่ไม่ได้อยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับเราไม่ได้สร้างบ้านญี่ปุ่นเราสร้างบ้านที่อยู่ประเทศไทยนะครับทีนี้เรื่องของแลนด์สเคปหรือว่าการวางผังเลเยอร์โดยรอบมีการคิดมายังไงบ้างครับก็จะเห็นว่าตั้งแต่ที่พี่วันบอกว่าเอาที่จอดรถไปไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ทางเดินที่เห็นว่ามีไซส์ใหญ่เลยรวมถึงพื้นที่สวนด้วยครับก็คือตอนที่วางเลเยอร์ครับก็คืออย่างแน่นอนแล้วเราหลบต้นไม้ต้นนี้ต้นนนทรีใช่ไหมครับเราก็พยายามดูว่าวงรากมันเนี่ยมันจะส่วนใหญ่วงรากของต้นไม้เนี่ยจะเท่ากับพุ่มไม้เพราะนั้นเราก็พยายามดันถนนกับที่จอดรถไปไว้อีกฝั่งนึงเพราะทุกทีเวลาออกแบบบ้านเราพยายามจะไม่ให้เข้ามาแล้วเห็นที่จอดรถก่อนแต่หลังนี้คือเขาขับเข้ามาปุ๊บไปเห็นที่จอดรถเลยนะครับจะเห็นรถจอดเลยแล้วก็ตัวถนนข้างหน้าเนี่ยจะกว้างนิดนึงประมาณ6 เมตร 5 เมตรกว่าๆนะครับเพราะว่าเป็นที่กลับรถไปได้ในตัวเลยโดยที่ไม่ต้องมาลงมาที่ดินนะครับแต่ตัวที่จอดรถเนี่ยเราก็ทำเป็นเทปที่เป็นคอนกรีตสลับกันกับส่วนที่เป็นน้ำซึมผ่านได้น้ำจะได้ไม่ขังก็คือปันนี้ปูเป็นแบบหญ้าเทียมใช่แต่ก่อนแล้วเป็นกรวดมาก่อนเสร็จแล้วมีกรวดเนี่ยมีปัญหาว่ามันกระเด็นแล้วรถผ่านขึ้นลงแล้วมันกระเด็นเขาก็เลยขอเปลี่ยนว่าเป็นหญ้าเทียมส่วนแลนด์สเคปข้างนอกเนี่ยคือตอนที่ทำเนี่ยเนื่องจากว่าคุณพ่อเป็นคนที่ประเภทเพาะต้นไม้เองเพาะต้นไม้จากเมล็ดตอนต้นไม้หัดตอนต้นไม้พยายามศึกษาเรื่องนี้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแลนด์สเคปผมก็เลยบอกว่าผมเตรียมที่ให้เฉพาะบางส่วนอย่างเช่นกระบะต้นไม้ตรงข้างหน้าที่เราคิดว่าจะมีต้นไม้ใหญ่ได้แล้วที่เหลือเนี่ยคือปล่อยเลยคิดว่าทำเนินดินขึ้นมาแล้วข้างล่างใต้ถุนเนี่ยจะเป็นงานระบบพวกแอร์หมดเลยคือยกขึ้นมาประมาณ1.20 เมตรนะครับแล้วก็ข้างหน้าเราถมดินเท่าที่จำเป็นนะครับข้างหลังเราก็ปล่อยสโลปกลับลงไปเหมือนเดิมครับตรงนี้ข้างใต้จะมีแนวของต้นไม้บังอยู่นะครับแต่ข้างล่างก็คือเอาเซอร์วิสซ่อนไว้ส่วนต้นไม้เนี่ยคือเราไม่ได้กำหนดเลยคือเราเลือกที่จะบอกว่าแล้วแต่เลยว่าเจ้าของบ้านชอบอะไรเราก็ให้ปลูกกันเลยอาจจะไม่ค่อยเหมือนสถาปนิกคนอื่นที่จะพยายามจะคอนโทรลทุกอย่างให้มันเข้ากันกับตัวบ้านนะครับคืออันนี้รู้สึกว่าเขาอยู่แล้วให้เขารู้สึกว่าเขาสบายกับบ้านที่เขาอยู่มากกว่านะครับอันนี้ผมถามนิดนึงจริงๆผมชอบการเอาพวกคอมเพรสเซอร์แอร์หรืออะไรงานระบบซ่อนไว้ข้างใต้เนี่ยจริงๆมันก็ทำให้บ้านดูเรียบร้อยนะใช่ครับแต่ว่าแล้วถ้าเกิดเรื่องของฝนตกน้ำท่วมอะไรอย่างนี้มีไหมหรือมีการคำนวณไปแล้วเคยเช็คกับเขาแล้วคือซอยนี้ไม่เคยน้ำท่วมเลยก็เลยโอเคแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเมื่อต่อให้เป็นระดับดินแล้วก็ยังสูงกว่าระดับดินเดิมอยู่ประมาณ20 เซนครับผมโอเคครับจากนี้เดี๋ยวให้พี่แว่นพาไปดูด้านในนะครับพี่แว่นครับเข้ามาด้านในแล้วเนี่ยเป็นสวนแบบสวนหินเส้นแบบญี่ปุ่นนะฮะแล้วก็สเปซภายในนี่แบบว้าวเลยครับโปร่งโล่งมากมีสกายไลน์ด้านบนแล้วก็ไม่เหมือนกับที่ดูข้างนอกใช่ที่ดูข้างนอกเลยฮะโอเคเดี๋ยวเราค่อยๆมาไล่กันไปนะครับเดี๋ยวเริ่มจากให้พี่แว่นเล่าถึงเป็นแปลนโดยรวมก่อนแล้วกันนะครับว่ามีการจัดเรียงฟังก์ชันยังไงบ้างครับก็คือเข้าจากประตูด้านหน้าความจริงก็คือจะตรงกับประตูรถเนี่ยแหละแล้วตรงกับประตูด้านหลังเลยเป็นส่วนที่เป็นส่วนกลางพูดง่ายๆเป็นเหมือนกับอินดอร์เอาท์ดอร์ของตัวบ้านทั้งหมดนะครับส่วนด้านล่างเนี่ยง่ายๆคือเข้ามาปุ๊บจะมีทางเซอร์วิสอยู่ด้านหลังนะครับจากที่จอดรถสามารถจะเดินเข้าครัวได้นะครับหรือว่าถ้าเข้าหน้าบ้านปุ๊บก็จะเข้าส่วนที่เป็น living room นะครับ dining room แล้วก็ส่วนครัวด้านหลังก็ต่อออกไปก็จะมีประตูเปิดออกไปจอยกับไอ้ส่วนที่ทางเดินด้านหลังบ้านนะครับไปส่วนที่เป็นห้องคนใช้ห้องทำงานห้องเก็บของซักผ้าแม่บ้านสามารถจะเดินจากบ้านข้างนี้ออกไปได้เลยเข้ามาข้างในบ้านครับโ
โอเคครับทีนี้เดี๋ยวผมย้อนนิดนึงว่าเมื่อกี้พอเราเข้ามาจะเห็นว่าตัวประตูทางเข้าบ้านเนี่ยก็จะใช้เป็นไม้เลยแล้วก็ไซส์มันคือแบบโอสเกลครับใช่ใหญ่เลยนะฮะใช่ครับบ้านคู่ครับแล้วก็พอเข้ามาเนี่ยจริงๆผมว่าในเรื่องของสเกลเนี่ยมันก็ค่อยๆสร้างการรับรู้ว่าพอเข้ามาเราเจอแบบสเปซที่มันดูแบบโปร่งแล้วก็โล่งไปอีกนะฮะใช่ก็คืออย่างที่เล่าครับคือไอ้ตัวคอร์ดยาร์ดเนี่ยเราบอกแล้วว่าเราไม่สามารถจะทำเรียล NG อยู่ในตัวบ้านได้ครับเราก็รู้สึกว่าอ๋อที่เขาชอบเนี่ยอาจจะเพราะชอบแค่มองเฉยๆแต่ความจริงถ้าเกิดมองโซนหินเนี่ยถ้าเป็นโซนหินที่อยู่ในร่มเนี่ยมันจะไม่ได้อารมณ์โซนหินที่เขาเห็นนะครับเราก็เลยบอกว่าเราขอเป็น outdoor court ที่อยู่ข้างในบ้านแทนครับก็เลยสร้างเนี่ยให้ทุกห้องเนี่ยมองเข้ามาเห็นส่วนที่เป็นคอร์ดหมดเลยนะครับห้องนั่งเล่นทุกห้องกินข้าวเห็นหมดยกเว้นห้องนอนที่ไม่ได้เห็นส่วนนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนหินเนี่ยเวลามันจะสวยเมื่อมีแดดกระทบหินนะครับเพราะฉะนั้นเราเลยต้องขอว่าทำไงก็ได้ขอให้แดดมาลงมาเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเห็นรูปนี้คือมันเป็นเนี่ยตอนนี้แดดเริ่มออกพอดีนะครับก็เห็นเงาส่องลงมาก็เห็นเป็นฟูลคอร์ดก็คือไม่ได้มีชายคายื่นเข้ามาในคอร์ดเลยนะครับเป็น totally export กับไอตัวแสงแดดเต็มเลย 100% ลงมาเลยนะครับเพื่อว่าจะให้เกิดเงาที่ส่วนหินเยอะที่สุดครับเพราะมันจะเปลี่ยนผมเดาว่าเขาเป็นคนที่แบบมันก็ชอบนิ่งๆชอบมองนะครับเวลาหินมันเงามันเปลี่ยนทิศทางมันจะสามารถจะเห็นดิเมนชันที่มันต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยคอนเซิร์นว่าที่เขาอยากได้อาจจะเป็นเรื่องแสงเงาของโซนหินด้วยไม่ใช่ว่าเอาโซนหินมาวางไว้ในบ้านแล้วก็มองหินอย่างเดียวนะครับมันไม่ได้เห็นความเคลื่อนไหวของแสงกับเงานะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องทำสกายไลท์ใหญ่ขนาดนี้คุมเท่านี้เลยแต่เราปุ๊บพอทำสกายไลท์ก็จะมีปัญหาต่อมาว่าทำอย่างเงี้ยแล้วมันไม่ร้อนเหรอก็ทำความสะอาดยังไงปัญหาคลาสสิกของทุกบ้านเลยนะครับเพราะอันเนี้ยคือร้อนไหมเราเตรียมใจก่อนว่ามันจะร้อนเพียงแต่ว่าเราจะแก้ปัญหาจะอยู่กับมันยังไงหรือทำให้มันร้อนน้อยที่สุดยังไงมากกว่าคือเราต้องไม่โกหกลูกค้าก่อนเราไม่โกหกตัวเองว่าทำแล้วมันจะไม่ร้อนใช้วัสดุกระจกอินซูเลตนู่นนี่นั่นซึ่งมันก็ร้อนอยู่ดีเพียงแต่ว่าเราทำไงให้ความร้อนเนี่ยมันออกจากบ้านให้เร็วที่สุดนะครับก็อย่างเรื่องทิศทางลมนะครับบ้านหลังนี้เนื่องจากว่าหันเหนือใต้พอดีเลยหน้าบ้านคือทิศเหนือครับใช่คือลมหน้าร้อนก็จะแบบด้านหลังบ้านลมหน้าหนาวก็จะเข้าจากหน้าบ้านนะครับก็เห็นเนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้เปิดประตูด้านหลังนะครับก็จะลมมันจะเข้าไปอย่างนี้แล้วแต่ว่าถ้าเกิดเปิดเนี่ยลมก็จะโฟล์เลยนะครับเป็นวิธีแรกเลยที่เราสามารถจะวางคอร์ดให้ลมสามารถเข้าออกได้เนื่องจากตรงนี้มันเหมือนกับเป็นกึ่ง outdoor ครับซึ่งความจริงเนี่ยบ้าน tropical เนี่ยถ้าเป็นหลักการจริงๆถ้าไม่ใช่เจ้าของคนนี้หรือว่าไม่ใช่คนรีควายเมนต์เนี่ยเราก็จะไม่ทำนะครับที่เอาคอร์ดมาแล้วคุมด้วยหลังคาสกายไลท์เพื่อว่าก็จะบอกเลยว่าแบบตู้อบมันไม่ควรนะเอาแบบไม่ดีมันจะเป็นตู้อบครับแต่เนื่องจากว่าตรงนี้เราไม่ได้ติดแอร์เลยนะครับแล้วพิษลมได้พอดีนะครับแล้วก็เลือกสกายไลท์เราก็ทำเป็นแคทวอล์กเดินรอบขึ้นไปทำความสะอาดได้แล้วก็หน้าต่างข้างบนมีหน้าต่าง8ช่องที่สามารถเปิดระบายอากาศออกได้คือต่อให้ปิดบ้านทั้งหมดความร้อนเนี่ยก็สามารถระบายออกข้างบนได้นะครับแล้วก็ดีไซน์ช่องลมที่เป็นเหมือนกับพ็อกเก็ตดอร์ช่องลมจะซ่อนอยู่ในห้องเก็บของข้างล่าง2ห้องข้างบน2ห้องถ้าเกิดเปิดประตูห้องเก็บของเนี่ยมันจะมีบานเก็บอยู่ข้างในแต่ถ้าเกิดตอนกลางคืนเราปิดบ้านหมดเลยเนี่ยแล้วกลัวบ้านร้อนเนี่ยเราสามารถจะเปิดบานเก็บหมดเลยแล้วก็ลมมันสามารถจะออกข้างบนได้เหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นการป้องกันกลิ่นที่จะเข้ามาด้วยสมมติว่าในกรณีที่เราไม่อยากได้กลิ่นแรงๆช่วงฝนตกนะครับเราสามารถจะปิดบ้านทั้งหมดเลยได้แล้วเปิดแค่กระจกที่เป็นหน้าต่างบานกระทุงข้างบนนิดเดียวลมก็จะออกได้นะครับกลิ่นก็จะไม่ค่อยเข้ามาแล้วจะไม่กวนนะครับเมื่อกี้ที่พี่แว่นบอกเรื่องตะแกรงที่มันเชื่อมต่อกับส่วนของห้องเก็บของก็คือเมื่อกี้ที่เราอยู่ด้านหน้าจะเห็นเป็นซี่พูดไปเป็นซี่ข้างๆใช่ไหมครับเหมือนระแนงไว้บังแอร์หรืออะไรเขาตอนแรกผมคิดว่าอย่างนั้นจริงมันคือหน้าที่คือความจริงเป็น security คือเป็นลูกกรงเพราะเนื่องจากว่าเราทำเป็นบานเก็บหมดเลยนะครับสามารถถ้าเป็นขโมยจริงๆนะถ้าบานเก็บมันสามารถจะถอดออกได้นะครับแต่คราวนี้บานเก็บมันไม่ได้เปลืองที่เปิดปิดเราสามารถจะเปิดได้โดยที่มันไม่กินที่ผนังเพราะฉะนั้นเราก็เลยทำเป็นลูเวอร์ที่เป็นอลูมิเนียมกันขโมยไว้เพราะฉะนั้นบ้านนี้สามารถจะเปิดหน้าต่างได้ตลอดเวลาโดยที่ไม่ต้องกลัวขโมยก็จะเห็นว่าตะแกรงตรงนั้นมันก็คือช่องของพื้นที่เก็บรองเท้าสองห้องนี้ใช่ไหมครับนะครับจะมีหน้าต่างเป็นบานเก็บอยู่ข้างในทิ้งไว้ได้เลย24ชั่วโมงแสดงว่าชั้น2ที่อยู่ด้านหน้าบ้านก็มีห้องเก็บของเหมือนกันจะเป็นต่อเนื่องเพื่อจะให้ลมออกข้างบนให้ได้มากที่สุดเพื่อระบายความร้อนออกนะครับตรงนี้เราจะเห็นว่าคือประตูข้างหน้านี่บานใหญ่มากๆแล้วก็ช่องนี้ตรงๆเลยด้านหลังก็บานใหญ่แอบเห็นว่าชั้น2ก็มีช่องเปิดอีกดังนั้นจริงมันโฟล์1-2เลยกระดาษปิวครับกระดาษปิวครับแล้วก็เมื่อกี้ที่พี่แว่นพูดถึงสกายไลน์ด้านบนเนี่ยคือตอนแรกผมก็ไม่สังเกตแต่จริงๆจะเห็นว่ามันมีช่องหน้าต่างซึ่งจะมีทั้งแบบบานฟิกกับบานที่กระทุ้งเปิดได้สลับกันไปแล้วก็มีทางเดินรอบสามารถขึ้นไปเปิดปิดได้ใช้กระจกได้หมดครับซึ่งอันนี้เขาขึ้นจากตรงห้องจากห้องเก็บของห้องนึงจะมีบันไดขึ้นไปบนหลังคาครับ
ยวให้พี่แว่นลองพามา ได้ครับ ดูฝั่งของ โอเคครับ รับประทานอาหารแล้วก็นั่งเล่นนะครับเดี๋ยวเราลองเปิดประตูบานเลื่อนตรงนี้เพื่อดูว่าเวลามันเชื่อมโยงสเปซกันเป็นยังไงนะครับโอเคเลยครับอันนี้พอเปิดออกก็จะเห็นว่าพื้นที่มันเชื่อมโยงกันนะครับ ใช่ เห็นว่าตรงนี้มันก็จะเป็นliving room แบบ typical ทั่วไปมีโซฟามีทีวีนะครับแล้วก็มีพื้นที่โต๊ะรับประทานอาหารซึ่งจริงๆตรงนี้ถามว่ามันก็เป็น space ที่อาจจะไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่าในบ้านหลายๆหลังเนี่ยผมก็เคยพูดไปเหมือนกันว่าการจะให้คำจำกัดความของความเป็นห้องนั่งเล่นน่ะมันก็ไม่จำเป็นต้องเป็นมีโซฟากับทีวีเสมอไปใช่ถูกต้องครับผมเดาว่าที่เนี่ยคือเจ้าของบ้านไม่ได้ดูทีวีเยอะขนาดนั้นเห็นว่าทีวีคือเอาไปซ่อนอยู่หลบมุมเลยแล้วก็โซฟาก็เล็กๆคือแทบจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็มีส่วนใหญ่ก็คุณแม่ทำกับข้าวทานข้าวรวมกันเท่านั้นนะครับถ้าเกิดอยากเห็นเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเนี่ยคือส่วนใหญ่ก็เอามาจากบ้านเดิมหมดเลยนะครับเราแค่ทำให้มันมาอยู่ด้วยกันรวมกันได้ให้มันเข้ากันมากกว่าไม่ได้แบบออกแบบใหม่เยอะยกเว้นที่เป็นชั้นบิวอินทั้งหมดเลยเราออกแบบให้ครับก็จะเห็นว่าเดี๋ยวมีเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวหลายชิ้นที่จริงๆเป็นของเดิมจากเจ้าของบ้านเลยครับแล้วก็ความเป็น living room ของแต่ละบ้านเองผมก็เชื่อว่ามันก็ควรจะแตกต่างกันตามรูปแบบการใช้ชีวิตนะครับอย่างบ้านหลังนี้เองเนี่ยก็ไม่ได้ว่าต้องเป็น double volume แล้วก็ขนาดใหญ่โตแต่ว่าจริงๆห้อง5 เมตรเองครับไม่ได้ใหญ่ครับสำหรับผมเองนี่แหละคือ living ขนาดใหญ่มากๆใช่ที่เขาสามารถ enjoy ได้ครับแล้วก็มุมนี้เนี่ยจริงนอกจากเราเห็นเป็น living นะครับเป็นรับประทานอาหารแล้วก็จริงๆด้านหลังก็คือเป็นมีห้องน้ำแล้วก็มีส่วนครัวใช่ไหมครับก็จะอยู่ซ้อนกันตรงนี้เลยเพียงแต่ว่าตรงส่วนห้องน้ำกับครัวเนี่ยก็จะมีเหมือนส่วนของผนังที่กั้นใช่ครับก็จะมีที่อยู่ญี่ปุ่นก็คือมีส่วนหินมีสีของไม้ที่เราเลือกมากับตัวระแนงแพทเทิร์นทั้งหมดที่เราใช้ครับก็จะสไตล์ญี่ปุ่นนิดหน่อยจะเป็นมินิมอลนิดนึงครับอีกอย่างหนึ่งที่พี่คุยกับพี่แว่นไว้ก็คือตรงนี้แสงมันลงมาได้เยอะก็จริงแต่ว่ามีการคำนวณเรื่องของระยะที่มันจะไม่เข้ามาในพื้นที่ที่ใช้ชีวิตกันใช่ไหมครับก็คืออย่างนี้คือตอนคำนวณเนี่ยคือเราก็ไม่ได้คำนวณอะไรซับซ้อนมากมายคือใช้โปรแกรม SketchUp ธรรมดาตั้งเวลาแล้วก็เช็คว่าเวลากี่โมงแดดจะลงมากแต่ด้านนู้นคือทิศตะวันออกใช่ไหมครับแดดที่มันจะลงมาจากช่องนี้คือมันจะเริ่มประมาณสัก10 โมง9 โมงกว่า10 โมงครับจนถึงประมาณเที่ยงมันก็จะย้ายกลับไปฝั่งนู้นแทนตอนนั้นเราก็ซิมูเลตตัวพระอาทิตย์ดูว่าถ้าเกิดตอน10 โมง9 โมง10 โมงเนี่ยมันลงตรงไหนครับมันก็ลงประมาณแถวนี้แต่พอประมาณที่แม็กซิมัมสุดแล้วเนี่ยคือประมาณสัก11 โมงครับมันจะเข้าไปถึงตรงขอบทางเดินตรงนี้ประมาณเศษครับก็ยังไม่ถึงตัวที่เป็น living room จริงๆครับมันก็จะช่วยได้สมมติว่านั่งไม่เปิดแอร์ก็สามารถจะนั่งได้สบายๆไม่ได้รบกวนแต่สมมติถ้าเกิดตะวันตกปุ๊บอย่างที่เข้าเยอะสุดคือประมาณบ่าย2 ถึง 3 โมงแต่ก็จะกินเข้าไปถึงประมาณตู้เก็บหนังสือด้านล่างนะครับแต่มันจะมีช่วงบางวันที่เป็นพระอาทิตย์อ้อมเยอะๆเนี่ยอาจจะขึ้นไปถึงชั้นหนึ่งเท่านั้นเองนะครับก็ยังพอรับได้อยู่ก็ไม่ได้เยอะมากแต่ก็สามารถเลือกนั่งได้ช่วงเช้าก็นั่งอีกฝั่งหนึ่งช่วงบ่ายนั่งอีกฝั่งหนึ่งครับแล้วก็ประตูบานเลื่อนตรงนี้ก็คือที่ปิดไว้ก็คือเพื่อที่เผื่อจะเปิดแอร์ใช่ครับเพื่อตอนมีเสียงระบาดดังๆหรือว่าอยากได้เงียบๆนิดนึงก็อาจจะต้องปิดเปิดแอร์ครับอีกอย่างหนึ่งที่อยากถามพี่แว่นก็คือเรื่องของสวนหินนะครับอยากรู้ว่าดีไซน์ทำไมมันถึงมาเป็นแบบนี้ทั้งที่จริงขนาดของมันหรือว่าวิธีการเลือกใช้หินต่างมันเป็นได้แบบหลากหลายเลยนะครับก็คือเนื่องจากว่าโซนหินเนี่ย proportion ของตัวคอนยาร์ดมันมาจากตัวฟังก์ชันด้วยประมาณนึงนะครับว่า proportion มันได้เท่านี้แล้วก็พยายามทำ proportion ให้มันได้เป็นไม่ดูแคบมากก็ได้ประมาณ4 เมตรเศษใช่ไหมครับเสร็จแล้วปุ๊บตอนที่เริ่มจะดีไซน์คอนยาร์ดเนี่ยคือตอนแรกเนี่ยมาดูตอนที่มันเป็นหลุมอยู่พูดง่ายๆนะครับเสร็จแล้วก็คุยกับทางเจ้าของว่าอันแรกที่ทำเนี่ยคือเราไม่ซ่อนหลือไฟไว้ใต้นี้คือถ้าเกิดเป็นบ้านปกติทุกคนเนี่ยจะชอบอยากเห็นหลือไฟอยู่ที่พื้นนะครับคราวนี้เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ญี่ปุ่นอ่ะคือมันไม่ใช่ลักษณะการถ่อมตัวหรือว่าการที่มันให้แสงเป็นจุดๆที่มันโรแมนติกคือถ้าเกิดให้ไฟที่เป็นสตริปไลท์เมื่อไหร่เนี่ยมันจะออกแนวคอมเมอร์เชียลนิดนึงเหมือนร้านอาหารเหมือนอะไรที่ไม่ใช่บ้านนะครับเพราะฉะนั้นบ้านที่เราทำส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ใช้สตริปไลท์กับเอ็กซ์เทอรียกับตัวอาร์คิเทคเจอร์เลยเพราะว่ามันจะดูแข็งแล้วมันดูแข็งแล้วมันดูเป็นทางการเกินไปมันสว่างโพลนเกินไปแล้วให้ไฟเป็นจุดๆเพราะฉะนั้นเนี่ยขอนยาร์ดเนี่ยจะมืดหมดเลยจริงถ้าไม่เปิดไฟแล้วก็มีไฟแค่2ที่ตรงหินที่สามารถจะขยับได้คือเขาขยับไปตามตำแหน่งที่หินที่เขาจะใส่ได้แล้วตัวหินที่เลือกเนี่ยคือตอนนั้นที่ไปหาคือหาในตลาดแล้วว่ามันได้สีเทาใช่ที่มันละเอียดมากสามารถจะทำลายได้นะครับนี่ครับแล้วคุณบวกก็ไปสั่งคนทำคลาดมาเพื่อว่าจะทำลายบนหินได้มันก็เลยต้องเป็นหินขนาดเล็กที่สุดเท่าที่จะหาได้คือเป็นสีนี้ที่หาได้ตอนที่สีสม่ำเสมอที่สุดที่จะหาได้นะครับเป็นสีเทานะครับแล้วสีเทามันก็ยังโอเคอยู่โดยที่ว่าเวลาแดดลงเนี่ยมันจะมีเงาอยู่นะครับถ้าเป็นสีดำเข้มเนี่ยมันจะไม่เห็นเงาหรือถ้าเป็นสีขาวเนี่ย
ความจริงตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะเป็นออปชั่นสีขาวเพราะสีขาวเวลาแดดลงเนี่ยมันสะท้อนเข้าบ้านมันแสบตานิดนึงคิดว่าสีเทาเป็นสีที่เหมาะสมที่สุดแล้วคือตอนบอกคุณพ่อกับคุณหมวกก็บอกว่าขอเป็นสีเทาแล้วกันนะครับก็ไปหามาอันที่ละเอียดที่สุดก็คือได้ประมาณนี้ครับแล้วก็ล้างอยู่หลายรอบมากคือว่าสีมันจะสม่ำเสมอเพราะว่ามันมีฝุ่นมีอะไรคือกักน้ำขังล้างหลายรอบมากครับแต่ว่าโดยรอบนี้เราไม่ได้มีต้องทำในเรื่องของรางระบายใดๆเพราะว่าความจริงมีแค่เผื่อไว้เผื่อว่าล้างหินคือตอนแรกก็ทำไว้อยู่แล้วคือตรงนี้รู้ว่าต้องเดินน้ำได้คือมีท่อระบายน้ำอยู่ข้างล่าง4จุดอยู่หัวมุมครับเพราะว่าล้างหินน้ำลงไปเลยลงไปข้างล่างลงท่อระบายน้ำไปแต่จริงตอนฝนตกต่อให้เปิดไม่ตกอยู่แล้วไม่สาดอยู่เพราะมันก็บานกระทุ้งมันเปิดใช่ครับใช่มันสามารถเปิดทิ้งไว้ได้โดยที่ฝนไม่สาดนะครับแสดงว่านิดหน่อยแต่ไม่รู้สึกวันไหนฝนตกก็คือเปิดได้เลยใช่ครับเปิดได้ครับโอเคครับจากตรงนี้ให้พี่แว่นพูดถึงฝั่งตรงข้ามเราจะเห็นว่าเป็นชั้นวางหนังสือแบบยาวๆเลยนะครับแล้วก็ด้านหลังเองก็มีห้องซ่อนอยู่ด้วยมีประตู2บานใช่ครับก็คือทั้งห้องข้างหลังนี่เป็นของคุณแม่คุณยายใช่ไหมครับก็เป็นประตูบานเลื่อนทั้งคู่เลยสำหรับรถเข็นหรือกับที่เหมาะกับ accessible ก็คือเหมือนกับว่าคนที่เป็นนั่งรถเข็นหรือวิวแชร์ต่างๆสามารถจะเลื่อนเปิดได้เองนะครับก็คือใช้เป็นบานเลื่อนหมดเลยนะครับแล้วก็ข้างหลังเนี่ยที่เอาตู้หนังสือบังตรงนี้เพื่อว่าข้างหลังเนี่ยมันเป็นโซนห้องน้ำด้วยนะครับแล้วก็ตรงเนี้ยก็จะเป็นชั้นหนังสือช่วยกรองเสียงเวลาสมมติว่าเราเปิด living room เนี่ยมีคนอยู่เยอะเนี่ยเสียงมันอาจจะไม่ได้เข้าไปรบกวนห้องข้างในมากขึ้นนะครับเพราะว่ามันจะช่วยลดเป็นบัฟเฟอร์เสียงนิดนึงเป็นอินซูเลตของตัวอะคูสติกนิดนึงครับแล้วข้างหลังตรงโซนนี้ก็จะเป็นส่วนห้องน้ำครับซึ่งอย่างที่บอกก็คือห้องนอนของคุณยายกับคุณแม่เนี่ยก็คือจะแชร์ห้องน้ำร่วมกันใช่ครับเหมือนกันทั้งหมดเหมือนกันคุณพ่อกับคุณบวกก็จะแชร์ห้องน้ำเหมือนกันซึ่งความจริงมันเป็นไอเดียที่โอเคเพราะว่าความจริงบ้านเนี่ยถ้าเป็นคนที่เขาทำความสะอาดบ้านเองเนี่ยจะรู้ว่าห้องน้ำมันทำความสะอาดเหนื่อยมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดมีเยอะก็ต้องทำความสะอาดเยอะถ้าเกิดเป็นคนที่ไม่ได้มีเมดอยู่ประจำอย่างบ้านนี้ก็ไม่ได้มีเมดอยู่ประจำนะครับเพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าเจ้าของบ้านอาจจะต้องทำเองบ้างอะไรบ้างนะครับแล้วยิ่งมีเยอะก็ยิ่งมีภาระนะครับบ้านที่อยู่สบายสุดคือบ้านที่มีภาระน้อยที่สุดที่ทำบ้านใหญ่เท่าไหร่ก็ภาระเยอะเท่านั้นครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมุมมองที่สุดท้ายถ้ารู้ว่าเราใช้ชีวิตแบบไหนความต้องการมีแค่ไหนก็สามารถลดได้ใช่ตอนแรกถามเลยครับว่าเอาจริงๆใช่ไหมครับเราก็เลยนี้เดี๋ยวผมออกแบบห้องน้ำให้เป็น2คนใช้พร้อมกันได้แล้วกันมีซิงค์อาจจะซิงค์เดียวแต่ห้องน้ำกับห้องส้วมแยกกันมีประตูปิดมิดชิดสามารถจะเข้าได้2คนพร้อมกันก็คือช่วยในการเหลื่อมเวลาได้นิดนึงครับผมจากตรงนี้เดี๋ยวให้พี่แว่นพาไปดูห้องญี่ปุ่นกันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมขอเดินอ้อมแล้วกันจะได้แบบดูบรรยากาศโดยรอบของคอนนี้ครับได้ครับโอเคครับชั้นวางนี่ก็คือมีดีไซน์ไฟไปด้วยใช่ไหมครับเนี่ยครับไฟก้อนตอนนี้ก็เดินมาที่ห้องญี่ปุ่นแล้วนะครับพี่แว่นซึ่งตรงนี้นี่จริงๆก็คือเปิดแล้วเราก็จะเห็นว่าลมก็จะถ่ายเทจากหน้าบ้านมาที่หลังบ้านเลยนะครับจะเป็นบ้านที่อาจจะมีสินแสไม่ได้ถ้าสินแสก็อาจจะไม่ให้ทำครับห้องนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นมายังไงครับทำไมเจ้าของถึงรีเควสว่าอยากมีห้องญี่ปุ่นตรงนี้คือเนื่องจากว่าเขาชอบบรรยากาศการนั่งกับพื้นส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็เหมือนกับว่าเนื่องจากเขาชอบมองส่วนหินเนี่ยอยากให้มันบรรยากาศมันเหมือนกับเป็นญี่ปุ่นเข้ากันเขาเลยรีเควสว่าอยากได้ห้องญี่ปุ่นเวลาออกแบบเราก็ใช้ยืมเอลิเมนต์ของดีไซน์ของญี่ปุ่นนิดหน่อยอย่างเช่นบานประตูที่เป็นเลื่อนสกรีนไม้อย่างเงี้ยครับที่เราเจาะช่องเปิดเนี่ยความจริงถ้าเกิดนั่งจริงเนี่ยถ้าเกิดเป็นคนในบ้านเขาจะตัวไม่สูงเท่าไหร่เขาจะมองผ่านช่องนี้พอดีเขาจะเป็นเจาะช่องตรงช่วงนี้พอดีคือจะมีช่องนี้ที่มันช่องใหญ่ใช่เพราะว่ามันจะมองไปเห็นตรงหินนะครับแล้วก็ข้างบนที่ยืนเนี่ยคือช่องเวลายืนก็จะมองทะลุออกไปมี2ระดับ2ระดับที่แบบโล่งนิดนึงนะครับคือไม่ได้การ privacy อะไรเยอะมากความจริงเพราะว่าอยู่กันเองไม่ได้อะไรมากเห็นว่าให้มันดูบรรยากาศเป็นญี่ปุ่นนิดนึงนะครับอย่างเช่นตอนที่เราเลือกวัสดุครับก็จะมีว่าห้องนี้พยายามจะให้ดูใช้เหมือนกับเป็นไม้หมดเลยโดยที่ความจริงบัดเจ็ตเราก็พยายามจะคอนโทรลนิดนึงเพราะฉะนั้นไม้ข้างบนที่เห็นเนี่ยก็คือเป็นลามิเนตแล้วก็เอามาตัดเป็นแท่งประมาณ6นิ้วนะครับ15เซนเป็นสตริปแล้วก็เซาะร่องให้ดูเหมือนไม้จริงนะครับเนื่องจากว่าเราไม่ได้ไปสัมผัสมันนะครับก็เน้นแค่ให้ลุคมันดูเหมือนไม้จริงส่วนผนังด้านขวามือที่เห็นเป็นผนังสีขาวเนี่ยเพราะเราพยายามจะคอนโทรลตัวที่เป็นสเปซตรงกลางให้มันขาวหมดเพราะฉะนั้นตัวที่อินเสิร์ตจะเป็นไม้จริงจะมีแค่ตัวประตูหน้าบ้านกับผนังนี้เท่านั้นเองที่เหลือก็เลยจะขาวหมดเพียงแต่ว่าเรายืมเส้นเซาะร่องที่เป็นแนวตั้งที่เป็นมินิมอลนิดนึงให้มันดูเป็นเข้ากับไอตัวสกรีนไม้นะครับกับราวบันไดแต่คือมันก็ยังเป็นสีขาวคุมโทนของตัวส่วนกลางโดยรวมทั้งหมดนะครับ
การจะทำให้มันมีความเป็นญี่ปุ่นอ่ะก็คือไม่ได้ว่าแบบทั้งหมดไม่จำเป็นทุกเพราะว่าเราก็ไม่อยากหลอกพูดจริงคือเราก็ไม่อยากหลอกว่ามันเป็นญี่ปุ่นเพราะมันไม่ใช่ญี่ปุ่นไม่ได้อยู่ที่ญี่ปุ่นจริงครับไม่ได้ว่าอยู่ๆก็ปุ๊บญี่ปุ่นทั้งก้อนเลยมันก็ต้องเป็นญี่ปุ่นที่ก็มีบางส่วนที่แชร์กับใช่เราก็ต้องอัดแอปนิดนึงครับทำให้มันเข้ากันพูดง่ายๆเราหน้าที่เราคือเหมือนกับว่าทำทุกอย่างที่เขาอยากได้ให้เข้ากันอย่างที่เคยบอกแกปไปนิดนึงว่าเวลาออกแบบบ้านเราต้องดูความชอบของเจ้าของมาก่อนเราเป็นสถาปนิกก็จริงบางทีเราก็โอเวอร์ดีไซน์เกินไปเราพยายามจะโอเวอร์คอนโทรลตัวลูกค้าให้ไปอยู่ในบ้านที่เราออกแบบแต่คราวนี้เราออกแบบกลับกันคือเราพยายามให้ลูกค้าเนี่ยอยู่ในบ้านที่เขาอยากจะอยู่เขาชอบอย่างสิ่งที่เขาอยากจะชอบไม่ได้ไปเปลี่ยนตัวตนเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเขามาเนี่ยเราไม่ได้ไปดีไซน์ตัว personality เขาหรือว่าดีไซน์ไลฟ์สไตล์เขาก็ไลฟ์สไตล์แบบเดิมนั่นแหละแต่เขาอยู่ในบ้านที่เขาอยากจะได้เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่เห็นเนี่ยแต่ละคนก็จะชอบไม่เหมือนกันอย่างเห็นมีเช่นเรามีเพนไลน์มีหนังสือการ์ตูนมีหนังสือนิยายมีช้างแกะสลักมีอะไรจะไม่เข้ากันเลยความจริงถ้าเห็นทั้งเกณฑ์ดีๆเนี่ยมันจะคนละสไตล์กันหมดเลยครับเราต้องทำให้มันอยู่รวมกันได้อย่างญี่ปุ่นกับไอ้ที่ไม่ญี่ปุ่นจะให้มันอยู่รวมกันยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องคอมโพรไมซ์กันประมาณนึงครับแล้วก็จากห้องญี่ปุ่นตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นว่ามีประตูบานเลื่อนที่มันก็เชื่อมต่อมาจากส่วนของรับประทานอาหารตรงนี้ได้นะครับจริงๆก็คือขอดเนี่ยเดินได้โดยรอบเลยแต่ก็จะมีประตูที่มันกั้นเป็นสัดส่วนอะไรได้ครับแล้วก็ด้านหลังเองเป็นอีกมุมนึงที่น่าสนใจเราเห็นมีแบบต้นหลิวจริงๆก็ช่วยเสริมบรรยากาศแล้วก็มีลมพัดอะไรเห็นมูฟเมนต์ได้นะครับแล้วก็มีพื้นที่วิ่งเล่นทำกิจกรรมด้านหลังได้อีกใหญ่โตเหมือนกันนะครับคือส่วนเนี่ยคือคุณพ่อคุณแม่เขาก็จะเริ่มเอาต้นไม้มาปลูกเองเลยแต่บางทีเขาก็จะถามว่าเอ้ยคุณแว่นพี่แว่นต้นนี้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีนิดหน่อยแต่ผมก็บอกว่าเอาเลยพี่ถ้าจะชอบอะไรปลูกได้เลยเพียงแต่ว่าอาจจะถามแค่ตำแหน่งแต่ผมจะดูให้อะไรเงี้ยมีอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะถามพี่แว่นก็คือด้วยความที่จริงๆยังไม่ได้บอกทุกคนว่าพี่แว่นเองก็เป็นอาจารย์ที่สอนเกี่ยวกับเรื่องของ construction เรื่องของโครงสร้างนะครับแล้วก็เราจะเห็นว่าจริงๆดีเทลในแต่ละส่วนของบ้านหลังนี้เนี่ยมันจะถูกคิดมาผมเข้าใจว่าอาจจะเป็นเรื่องของการจบดีเทลที่ดูมีความเรียบร้อยแล้วก็อาจจะมองถึงเรื่องของการ maintenance ด้วยที่แบบว่า low maintenance เลยอะไรเงี้ยให้ยกตัวอย่างนึงได้ไหมครับอย่างผมเห็นเรื่องของบัวหรือเรื่องของระยะไอตัวฝ้าอย่างเงี้ยครับก็อย่างเงี้ยครับอย่างสมมติว่าเราพยายามจะทำให้งานมันดูเรียบร้อยเนื่องจากว่างานเราไม่ได้ใช้แบบพวกแคลสทุกอย่างพูดง่ายๆคือไม่ได้กรุหินไม่ได้ใช้ของแพงๆเราพยายามทาปูนทาสีนะครับเรื่องบัดเจ็ตนะครับแล้วก็ใช้ตัวเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นบิวอินมาช่วยเพิ่มเติมเช่นโทนไม้ใช่ไหมครับแล้วพวกมันก็จะมีส่วนที่เป็นงานฝีมือช่างที่เราจะต้องคอยตรวจคอยรับผิดชอบนิดนึงถ้าเกิดเราดีไซน์ให้มันเป็นดีไซน์ไปเลยเนี่ยบางทีดีเฟกต์มันก็จะลดลงอย่างเช่นพื้นไอ้ตัวผนังบัวเชิงผนังนะครับปกติมันจะต้องยื่นออกมาใช่ปกติมันยื่นออกมาเขาจริงมันจะมีปัญหาทุกบ้านเลยเวลาบัวมันยื่นออกมาเนี่ยถ้าเกิดเป็นซื้อเฟอร์นิเจอร์มาเนี่ยเป็นตู้เนี่ยพอดันเข้าไปปุ๊บมันก็จะเหลือรูซึ่งผู้หญิงจะเกลียดเพราะมันจิ้งจกเข้าไปเป็นที่ซ่อนจิ้งจกกับแมงสาบเขาจะเกลียดอะไรด้วยก็ได้ใช่แล้วมันก็จะไม่เรียบร้อยเพราะนั้นเนี่ยเราจะดันบัวเข้าไปมันก็ไม่ได้ทำยากขึ้นคือมันอาจจะเปลืองค่าแรงเพิ่มขึ้นนิดนึงซึ่งวิธีการนี้ก็คือหมายถึงว่าตอนก่อคือพี่ก็ก่อแล้วก็ก่อธรรมดาเลยครับก่อเท่าตอนฉาบธรรมดาตอนฉาบเนี่ยเราจะใส่เสียมเข้าไปก่อนแล้วก็ฉาบลงมาเช็ดระดับให้ได้ว่าบัวมันจะเสียบเข้าไปตรงไหนแล้วก็เอาเส้นซ้อร่องไปใส่แล้วก็ฉาบปูนมาเสมอเส้นซ้อร่องแล้วค่อยเอาบัวเข้าไปติดอีกทีนึงมันก็จะเสมอเรียบกันหมดเลยทั้งผนังนะครับสามารถจะดันเฟอร์นิเจอร์เข้าไปชนได้เลยอย่างเห็นเส้นซ้อร่องด้านตั้งเนี่ยครับคือตัวคิ้วด้านตั้งเนี่ยที่เป็นเส้นประมาณนิ้วนึงสีขาวนะครับก็คือขอบตู้นะครับมันคนละวัสดุกับผนังที่เป็นคอนกรีตที่เป็นฉาบปูนทาสีเพราะฉะนั้นเราก็จะซ้อร่องเพราะว่ามันยืดของตัวไม่เท่ากันถ้าเกิดเราไม่ซ้อร่องมันจะแตกเป็นรอยแตกรายงานขึ้นไปนะครับเราก็ยอมให้เป็นเห็นเส้นไปเลยดีกว่านะครับเพราะมันจะชัดเจนอย่างเช่นฝ้าเพดานเหมือนกันเราก็ถอยฝ้าเพดานเข้าไปโดยใช้มันจะมีคิ้ว PVC ตัวนึงที่ติดเข้าไปมันจะเห็นร่องระหว่างยิปซัมบอร์ดกับตัวผนังจะไม่ชนกันเป็นยิปซัมบอร์ดมันก็จะเห็นเป็นเงาดำๆเป็นเงาแน่จะคมเพราะว่ามันเรียบนะครับจริงๆดีเทลพวกนี้ก็คือเป็นอะไรที่ในหลายๆบ้านเราอาจจะไม่เห็นนะก็อย่างตัวฝ้าเองจริงก็คือฝ้าชนไปเลยคือมี2อย่างที่เก็บความเรียบร้อยคือถ้าไม่ชนเลยก็คือปิดทับแล้วถ้าบ้านสมัยก่อนก็จะบวนแบบเป็นคิ้วอีกอันแปะทับบนฝ้าเพดานก็เก็บความเรียบร้อยระหว่างปูนกับยิปซัมบอร์ดครับแต่อย่างนี้การที่มันมีร่องแบบนี้แล้วถ้าเกิดสมมติคนบางคนรู้สึกว่าเอ้ยแล้วมันเรื่องฝุ่นเรื่องอะไรมันจะเป็นความจริงเนี่ยถ้าเกิดเป็นร่องด้านตั้งอ่ะฝุ่นมันจะไม่ค่อยมีอยู่แล้วครับแต่ที่ฝ้าเพดานจะไม่มีแล้วอันที่อาจจะมีบ้างก็คือที่บัวที่พื้นนิดนึงนะครับเรื่องเก็บคิ้วเก็บบัวให้มันดูละเอียดเรียบร้อยให้มันดูอะไรเป็นพิเศษอย่างขอบคิ้วกระเบื้องที่เห็นตรงนี้ก็ทุกทีเนี่ยถ้าเกิดเป็นเราไม่ได้ปูด้านสกัดด้านตั้งเนี่ยครับเราเห็นขอบกระเบื้องเพราะฉะนั้นเราก็จะเก็บด้วยไอ้คิ้วอลูมิเนียมตัวที่เอาคิ้วอลูมิเนียมธรรมดามันจะเซนคูณเซนนึงตอนนี้เราใช้คิ้วตัว L แล้วเอาตัว L ขาตัว L เสียบเข้าไปในกระเบื้องเพราะฉะนั้นเวลามองข้างบนก็แทบจะไม่เห็นเลยเส้นคมๆเรียบร้อยธรรมดาดีเทลทั้งหมดที่พี่แว่นเล่ามาเนี่ยก็เป็นอะไรที่ทำให้เราเห็นถึงความเนียบแล้วก็ความสมบูรณ์แบบมากขึ้นนะครับซึ่งโอเคอาจจะมี
เรื่องของค่าแรงที่เราต้องจ่ายให้ช่างมากขึ้นใช่แต่ในระยะยาวผมคิดว่าก็เป็นเรื่องของการบำรุงรักษาการ maintenance ที่แบบมันช่วยเราได้เยอะเลยใช่ครับโอเคครับตอนนี้เดี๋ยวให้พี่แว่นพาขึ้นไปดูชั้น2ต่อได้ครับตอนนี้เราขึ้นมาชั้น2นะครับพี่แว่นครับโอ้ผมชอบสเปซชั้น2นะฮะจะเห็นว่ามันเป็นคอริดอร์เกือบจะโดยรอบเลยใช่ก็เดี๋ยวให้พี่แว่นเล่าให้ฟังนิดนึงก่อนนะฮะว่าชั้น2เนี่ยแปลนแบ่งออกเป็นยังไงบ้างครับชั้น2ก็แบ่งเป็น2ซีกนะครับก็คือตรงกลางก็เป็นคอร์ดต่อเนื่องมาจากข้างหน้านะครับให้ลมเข้าทะลุออกมาด้านหลังเลยเสร็จแล้วปุ๊บห้องซ้ายขวาคือห้องนอนนะครับด้านนี้ก็คือห้องนอนคุณหมวกคุณพ่อแล้วก็แชร์ห้องน้ำตรงกลางเหมือนข้างล่างนะครับข้างล่างใช่บางครั้งนี้ก็เป็นห้องนอนน้ำหวานก็จะคนเดียวแต่ก็จะใหญ่นิดนึงนะครับเป็นผู้หญิงก็จะห้องแต่งตัวใหญ่เพราะฉะนั้นก็จะกินที่มาถึงตรงนี้ที่เหลือก็จะเป็นห้องสมุดห้องทำงานแล้วก็มีแผนที่เล็กๆอยู่แล้วก็เป็นห้องพระอยู่ด้านหลังครับตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ว่างจริงๆจะวางเป็นชุดนั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ตอนแรกกะว่าจะเป็นส่วนนั้นแต่คือยังบ้านมันก็ใหญ่พอแล้วยังไม่ได้ใช้งานตอนนี้ก็ยังไม่ได้ใช้งานอะไรแต่ถ้าเกิดเปิดหน้าต่างหมดลมก็จะโล่งนิดนึงครับแล้วก็เดี๋ยวให้พี่แว่นย้อนกลับไปเล่าถึงโถงบันไดนิดนึงนะคะเนื่องเห็นว่าจะมีดีเทลทั้งในเรื่องของพวกราวกันตกตัวนี้มีการดีไซน์มาแล้วก็มีช่องแสงด้วยใช่ครับก็คือเนื่องจากว่าเราดูระดับของตัวบ้านนะครับคือถ้าเกิดบ้านข้างๆเนี่ยจะสูงเป็นชั้นเดียวแล้วมีหลังคาขึ้นมาประมาณสัก5 เมตรถึง5 เมตรเพราะฉะนั้นเนี่ยชอบเปิดเราก็ทำเหนือหลังคาข้างบ้านขึ้นมาแล้วคือมองไปปุ๊บก็จะไม่เห็นบ้านข้างๆก็จะเหมือนกับว่าเป็นต้นไม้เลยเพราะบางหลังอาจจะทำทั้งเปิดใหญ่ๆสูงๆแต่นี่คือตั้งใจเริ่มมองไว้แล้วใช่ครับในราวกันตกเราก็ทำดีไซน์ให้เหมือนเป็น partition ลงไปจะเห็นว่าขอบราวกันตกก็เสมอกับราวกันตกข้างบนเลยแล้วก็ใช้เป็นราวบันไดไปด้วยแล้วก็มีดีเทลเรื่องเหล็กที่ใช้โครงสร้างว่าเป็นอะไรว่าเป็นเหล็กฉากมาตัดนะครับเพื่อความเรียบร้อยของการเชื่อมเหล็กจะไม่เห็นรอยเชื่อมก็คือเราจะเห็นว่าถ้าเป็นบางที่ก็คือเหมือนเอาเหล็ก2อันมาเชื่อมกันใช่เป็นตัว L ครับใช่ครับไม่ได้เห็นรอยเชื่อมต้องมานั่งขัดแต่การเลือกเหล็กฉากแบบนี้มาเนี่ยก็คือทำให้มันเหมือนแบบมันเนียบเลยใช่ครับจุดต่อมันจะเรียบร้อยขึ้นครับแล้ววิธีการตัดเหมือนพี่ก็จะค่อยๆให้มันไล่ระดับเฉียงๆใช่ครับตามขั้นบันไดครับแล้วอย่างเราอันนี้ก็เหมือนกันเรานี่จะเป็นเหล็กแผ่นเราก็รู้ว่ามันต้องออกมาก่อนแล้วมาติดตั้งเพราะฉะนั้นเราก็ดีไซน์ดีเทลข้างล่างครับให้เห็นเป็นเพลเหล็กต่อเนื่องกันเลยเพราะว่าจะได้ไม่ตัดกระเบื้องแทรกเข้าไประหว่างตัวที่เป็นลูกกงแล้วมันก็ดูเรียบร้อยคือเหมือนราวกันตกเนี่ยฝังอยู่แล้วหน้าพื้นใช่รับเดียวกับพื้นครับเราจะเห็นถึงดีเทลความเรียบร้อยที่พี่แว่นก็พยายามสอดแทรกในหลายๆจุดนะครับอย่างอันนี้เนี่ยถ้าเป็นที่อื่นเราก็อาจจะเห็นมามันสูงขึ้นมาเห็นการร่องรอยการยึดเกาะของมันนะครับหรืออย่างบันไดเองก็เห็นว่ามีหลายๆจุดที่แบบมันไม่เห็นร่องรอยเลยมันอยู่พยายามให้มันเรียบเนียนไปกับใช่เก็บดีเฟกต์มันครับโอเคทีนี้พอเราขึ้นมาด้านบนแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่ผมคิดว่ามันเป็นจุดสำคัญเลยก็คือการดีไซน์บริเวณขอดกลางตรงนี้เวลาที่เราเห็นหลายๆบ้านเนี่ยการที่จะทำแบบแนวการตกแบบนี้เนี่ยจริงๆทำได้หลากหลายเลยจะทำเป็นแบบใสๆโปร่งๆเพื่อให้มองเห็นก็ได้ทำเป็นซี่ๆเป็นอะไรได้หมดเลยแต่สิ่งที่เราเห็นตอนนี้เนี่ยเราเห็นว่ามันมีช่องว่างที่มองเห็นแค่นี้เองนะครับ60 เซนแล้วผมก็มีคุยกับพี่แว่นนะพี่แว่นบอกว่ามีหลายออปชันมากก่อนจะมาลงตรงนี้ก็ดีไซน์คอร์ดยาร์ดเนี่ยตอนแรกก็ทำไปหลายออปชันนะครับก็คือออปชันที่เป็นญี่ปุ่นเป็นระแนงคล้ายๆกับระแนงประตูญี่ปุ่นนะครับมีแบบสลับทึบโปร่งบ้างนะครับแล้วก็อันที่เป็นทึบที่สุดนะครับโดยที่ความจริงเนี่ยตอนแรกเราก็ส่งไป3แบบให้ทางโอนเนอร์เลือกนะครับว่าแต่มีในใจอยู่แล้วไหมความจริงมีในใจอันที่เราชอบที่สุดแล้วก็เอาไว้อันที่3เราก็ให้เขาเลือกก่อน1 2 3ความจริงมันก็โอเคทั้ง3อันคือเราคุยกันแล้วในทีมว่าไม่ว่าลูกค้าจะเลือกอันไหนเราก็ต้องทำตามที่เขาอยากได้เพราะเป็นบ้านเขาไม่ใช่บ้านเราแต่เราก็มีอันที่เราบอกว่าเราพยายามจะคอนวินเขานิดหน่อยว่าอันนี้มันดียังไงนะครับที่เราชอบอันนี้เพราะว่าอันนี้มันสะท้อนความเป็น minimalist ของญี่ปุ่นนิดหน่อยนะครับแล้วก็มันช่วยคอนโทรลเรื่อง environment เวลาคนเดินข้างบนเนี่ยก็จะไม่กวนกับคนที่อยู่ข้างล่างนะครับแล้วก็ตัว space เนี่ยมันจะชัดเจนที่สุดในบรรดา3สกรีนนะครับไม่ใช่ space ตรงกลางเป็นปล่องลงไปนะครับแล้วตอนกลางวันเนี่ยถ้าเกิดแดดแรงๆเนี่ยก็จะเห็นเงาแล้วก็จะเห็นช่องว่างระหว่างผนังที่เราออฟเซตเข้าไประหว่างผนังตัวที่เป็นผนังเบาเนี่ยครับเราตกข้างล่างเป็นปูนนะครับข้างบนที่เป็นยิปซัมบอร์ดกระโคงเหล็กนะครับเราก็ใช้ประโยชน์จากสกายไลท์ที่เรามีอยู่แล้วนะครับเนื่องจากว่าถ้าเกิดเราไม่มีผนังข้างบนเนี่ยหรือว่าเป็นโปร่งเนี่ยแดดเวลาเช้ากับเย็นมันจะส่องเข้าไปถึงตัวประตูห้องมันโดนแน่นอนนะครับใช่ครับใช่เราก็เลยคิดว่าเอาลงมาดีกว่าแต่เขาลงมาเท่าไหร่เราก็เลยกล่าวว่าลงมาเท่าที่จำเป็นก็คือเท่าที่ระดับสายตานะครับแต่เนื่องจากว่ามันแวรี่ระหว่างคนในบ้านด้วยคุณพ่อสูงมากคุณแม่ตัวเล็กนิดนึงเราก็พยายามจะเรนจ์มันก็คืออยู่ที่1.20 เมตร
นะครับแล้วขึ้นไป1.80 ก็คืออยู่60 เซนตรงนี้วิ่งรอบบ้านนะครับเวลาเดินผ่านก็จะเห็นเป็นเหมือนกับอ็อบเจกต์เดินผ่านแวบคือเหมือนเป็นเอลิเมนต์ที่มาเติมเต็มส่วนที่เป็นผนังขาวผนังขาวก็ทำหน้าที่เหมือนเป็นแบ็คกราวด์เวลาเห็นมุกเห็นคนเคลื่อนไหวก็จะรู้สึกว่ามันมีความสำคัญเวลาเดินผ่านนะครับเรามองไปปุ๊บเราก็ต้องใช้ความพยายามในการมองไม่ใช่ว่ามองเห็นทุกอย่างเลยคือมาอยู่ตรงนี้อาจจะเห็นข้างล่างถ้าเกิดไม่อยากเห็นอยากจะหลบไม่ให้คนข้างล่างเห็นแล้วก็ถอยกลับมาคนข้างล่างก็ไม่เห็นเรานะครับเหมือนกับเราเปิดประตูห้องนอนมาเราแต่งตัวไม่เรียบร้อยแล้วก็ไม่อยากให้คนข้างล่างเห็นเราอาจจะเดินเรียบๆกำแพงไปหรือว่าแอบมาส่องดูว่ามีใครมาแข่งมาหรือยังอะไรอย่างนี้ครับคือมันก็เป็นอะไรที่เป็น privacy ขึ้นนะครับแล้วก็เวลาเราดีไซน์เนี่ยไอ้ผนังข้างบนเนี่ยเนื่องจากมันเป็นกล่องขาวๆเนี่ยเลยนึกถึงไอ้ตัวโคมไฟญี่ปุ่นที่เป็นกระดาษสาเราก็เลยคิดว่าเนื่องจากเรามีสกายไลท์ใหญ่ขนาดนี้เราน่าจะใช้ประโยชน์จากสกายไลท์ได้มากกว่านี้เราก็เลยเลื่อนผนังตัวที่เป็นข้างบนนะครับเอาตัวฝ้าเพดานถอยกลับเข้ามายื่นโครงเหล็กออกไปแล้วก็ทำเป็นกล่องที่เสมอกับตัวเรากันตกข้างล่างนะครับที่เหมือนเป็นกล่องกระดาษอย่างนี้เข้าไปเวลาตอนกลางวันถ้าเกิดแดดแรงเนี่ยก็จะเห็นแสงส่องลงมาตรงนี้หมดเลยถ้าเกิดแดดแรงก็อาจจะเห็นเงาลงมาที่พื้นนิดหน่อยนะครับก็ทำหน้าที่เหมือนเป็นโคมไฟตอนกลางวันครับโอ้เป็นจริงการดีไซน์ตรงนี้คือถ้าเป็นบ้านทั่วไปผมเชื่อว่าเขาอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันทึบไปไหมทำไมตรงนี้ไม่เปิดเพื่อให้มันเห็นชัดๆหรือมองลงไปอยากจะเห็นขอบด้วยแต่ผมคิดว่าเมื่อกี้ที่พี่แว่นพูดมันมีประเด็นเหมือนกันเพราะว่าถ้าเราคิดถึงด้านบนอย่างเดียวอะด้านล่างมันก็จะเป็นอีกบรรยากาศนึงมันจะบรรยากาศเหมือนเดินตามพวกอพาร์ตเมนต์ครับใช่ผมว่ามีความอพาร์ตเมนต์สูงมากแล้วก็จริงๆไอ้ด้านบนเนี่ยได้ประโยชน์หลายอย่างเลยอะความร้อนแน่ๆอย่างนึงการความเป็นส่วนตัวอย่างที่พี่บอกแล้วก็คือในแง่ของการคิดผมรู้สึกว่านี้มันพอเมื่อกี้ขึ้นมาเรารู้สึกถึงความเป็นแบบสเปซที่พิเศษอาจจะบอกว่าเป็นเหมือนเป็นแกลเลอรี่เป็นอะไรบางอย่างใช่ครับตอนแรกเราพยายามคิดว่าจะขายยังไงดีไอเดียอันนี้เพราะเราชอบใช่ไหมเราจะบอกว่าเฮ้ยมันเหมือนแกลเลอรี่แต่นึกใจเราเคยคุยกับเจ้าของแล้วเจ้าของก็ไม่ติดรูปอาจจะมีรูปอาจจะมีตรงนี้อันนี้ครับมีแค่รูป2รูปเองไม่แล้วก็จะมีมันบอกว่าเป็นแกลเลอรี่มันก็ไม่ใช่ครับเราก็เลยบอกเขาตรงๆว่าอันนี้มันดูเป็นญี่ปุ่นดูเซนดูแบบสงบแล้วก็ดี privacy มีแสงที่เราพยายามจะเล่นระหว่างไอ้รอบๆตรงนี้เขาก็โอเคเขาก็ชอบอันนี้อยู่แล้วด้วยเพราะก็เห็นพวกเขาชอบเลยแล้วผมว่าเรื่องของมุมมองสำคัญซึ่งจริงๆแล้วถ้าคิดภาพให้ออกมีโอกาสยากมากที่จะเลือกเวอร์ชันนี้นะเพราะเขาบอกมันทึบขนาดนี้ถ้าเกิดไม่มองเห็นว่ามันจะเป็นยังไงปลายทางนะครับพอมันปิดทึบแบบนี้เนี่ยทำให้ชั้น2มีความน่าสนใจตรงที่มันเหมือนไม่ได้เผยทั้งหมดแล้วก็มันแอบกักไว้บางส่วนนะฮะแล้วก็เราสามารถเห็นได้ในขณะเดียวกันมันก็ทำให้เวลาคนที่นั่งอยู่ข้างล่างเนี่ยก็มีความเป็นส่วนตัวในพื้นที่ของเองแล้วก็ซึ่งจริงๆผมว่าการมองส่วนหินข้างล่างมันค่อนข้างต้องการความ private ความนิ่งความสงบครับถ้าสมมติเราอยู่ข้างล่างแต่ข้างบนมันเห็นการเคลื่อนไหวอะไรเงี้ยมันก็จะไม่นิ่งครับแล้วก็ฝั่งนี้จะมีบันไดที่พี่แว่นบอกขึ้นไปพวกมันจะมีบันไดขึ้นไปเซอร์วิสในตัวสกายไลน์ได้เป็นแพลตฟอร์มเดินได้รอบเลยครับโอเคเดี๋ยวจัดตรงนี้ให้พาไปดูส่วนของห้องทำงานได้ครับอันนี้ก็เดินเข้ามาภายในอันนี้เรียกว่าเป็นห้องสมุดใช่ไหมครับพี่ใช่ครับก็เป็นห้องทำงานคุณพ่อทำงานคุณพ่อครับคุณพ่อเขียนหนังสือเขียนนิยายด้วยอ่านหนังสือด้วยครับตรงนี้ก็จะเห็นว่านี่มีชั้นวางหนังสือนะครับอันนี้เป็นแบบเลื่อนซ้อนกันนะใช่ครับเลื่อนได้เพราะว่าหนังสือมีเยอะนิดนึงครับตอนแรกกะว่าจะซ้อนเยอะกว่านี้อีกแต่พอดูจำนวนแล้วมันเก็บได้เยอะพอแล้วเราก็เลยเล่นแค่นี้พอครับห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่เราเห็นวิวไปด้านหลังห้องนี้เป็นห้องที่ความจริงถ้ามันคือวิวดีสุดในบ้านวิวดีชั้น2ครับก็คือจะเห็นไปบ่อกุ้งเห็นโอเพนวิวไปถึงต้นไม้ใหญ่นู่นนี่แล้วก็สวนจุลีที่อยู่ด้านขวาครับตอนดีไซน์ห้องนี้นี่ก็คือคิดว่าตั้งใจใช้ประโยชน์จากวิวตรงนี้ใช่คือขอเลยว่าเนี่ยมุมเนี้ยห้องที่ดีวิวดีสุดละขอเป็นห้องทำงานนะครับแล้วก็ความจริงเนี่ยถ้าเกิดยืนเนี่ยวิวมันจะไม่ดีเพราะยืนไปจะเห็นราคาเซอร์วิสแต่ถ้าเกิดนั่งก็จะไม่ค่อยเห็นละก็โอเคมันเป็นวิวที่เราเพื่อจะให้ไว้นั่งมองออกไปแล้วก็เมื่อกี้พี่มีพูดถึงฝั่งด้านข้างตรงนี้ครับอันนี้ก็คือเป็นต้นตันทุรีใช่แล้วก็เป็นที่ดินของญาติกันใช่ครับแล้วก็มีเป็นร้านกาแฟด้วยใช่ไหมครับแล้วคุณหมวกก็ไปใช้พื้นที่เป็นร้านกาแฟครับก็คือลูกชายเจ้าของเขาเปิดเป็นร้านกาแฟใช่ครับใช่ตอนนี้ก็มานั่งอยู่ที่ร้านกาแฟของคุณหมวกนะครับซึ่งเป็นลูกชายของเจ้าของบ้านก็เป็นพื้นที่ที่อยู่ติดกันเลยใช่เมื่อกี้มองมาเห็นว่าบรรยากาศอีกแล้วพอมาอยู่นี่โอ้โหเย็นคือแบบบรรยากาศ
ดีมากฮะทั้งต้นไม้ที่แบบเนี้ยโอ้โหผมไม่คิดว่าจะมีต้นจันทบุรีใหญ่ขนาดนี้นะฮะแล้วก็ได้ร่มเงาแล้วตัวนี้ก็มีสระอันนี้คือเขาขุดไว้หรือใช่มันอยู่อย่างนี้อยู่แล้วครับครับโอ้บรรยากาศดีมากแล้วก็นี่ร้านชื่อว่า Ground Fox จริงๆใครผ่านมาก็สามารถจะมาได้นะฮะทีนี้หลังจากที่ได้เห็นบ้านโดยรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยในการที่พี่แว่นทำบ้านแต่ละหลังนะครับมีสิ่งหนึ่งที่พี่แว่นพูดมาตลอดเลยก็คือถ้าเป็นงานคอมเมอร์เชียลเนี่ยเราอาจจะมีการใส่แบบลายเซ็นใส่สไตล์ของเราเข้าไปได้แต่พอเป็นบ้านเจ้าของจะพยายามให้เป็นตัวเจ้าของมากที่สุดเลยแต่ก็แปลกเหมือนกันคือเพิ่งมีเด็กจากธรรมศาสตร์มาที่บริษัทเราก็เปิดโปรไฟล์บริษัทให้ดูเราก็บอกว่าบ้านแต่ละหลังเราพยายามทำให้เป็นตัวตนของเจ้าของที่สุดแต่ทุกคนก็บอกว่าความจริงเอา3-4 หลังมาเรียงกันเนี่ยก็พอดูออกว่าเป็นคนเดียวกันทำครับคือมันก็จะมีบางอย่างเพราะว่าเดาว่าเป็นเพราะว่าเราใส่ใจเรื่องดีเทลครับอย่างชายคาอย่างเงี้ยมันก็จะบางนิดนึงหรือว่าalignment ของเส้นมันจะตรงกันอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างเช่นเซาะร่องตรงกับวงกบหน้าต่างครับความเรียบร้อยของงานเนี่ยเราว่าความนี้ของงานนั่นแหละมันเลยสะท้อนออกมาว่าเป็นการเอาเหมือนเป็นลายเซ็นของพี่ใช่คือไม่ได้อยู่ที่รูปทรงครับอยู่ที่ดีเทลมากกว่าครับเป็นอันที่อาจจะเป็นดีเทลกับวัสดุที่เราใช้บ่อยๆนะครับส่วนใหญ่ดีเทลวัสดุก็จะเลือกอันที่มันคุ้มค่ากับราคาพูดง่ายๆใช้บัดเจ็ตที่น้อยที่สุดก่อนแล้วทำให้มันดูดีโดยการที่ทำให้มันลงตัวเข้ากันได้ส่วนใหญ่ก็ลูกค้าที่มาให้เราทำบ้านก็จะเป็นแนวเนี้ยครับแต่ถ้าเกิดก็มีบางคนถ้าเกิดอยากได้ของแพงเราก็ให้ได้ไม่ใช่ว่าเราไม่ได้แต่ว่าเราก็จะแนะนำก่อนว่าข้อดีข้อเสียมีอะไรนะครับแล้วว่าคุ้มไหมที่จะเสียเงินถ้าเขาอยากได้จริงๆเราก็ไม่ได้ขัดอะไรอยู่แล้วเราก็อยากให้ของแพงเหมือนกันครับมีคุยกับพี่แว่นเรื่องมุมมองของการที่เวลามีคนจะสร้างบ้านนะครับแล้วก็เข้าไปหาสถาปนิกเพื่อพูดคุยว่าแบบอยากจะได้บ้านแบบไหนจริงๆพี่แว่นมีแง่มุมหรือว่ามีมุมมองตรงนี้ยังไงบ้างก็มีครับก็จะมีลูกค้า2ประเภทครับคือเหมือนกับว่าประเภทหนึ่งรู้แน่ชัดแล้วว่าอยากได้อะไรหรือว่าอยากได้บ้านสไตล์ไหนเห็นงานสถาปนิกคนนี้มาแล้วอยากได้เหมือนกันอันเนี้ยส่วนใหญ่ด้วยทำอย่างเยอะเหมือนกันใช่แต่อีกส่วนหนึ่งคืออย่างที่บ้านเจ้าของบ้านหลังเนี้ยอีกแบบหนึ่งคือเขาดูสไตล์งานเราก่อนว่าเราเป็นคนทำงานอาคารประเภทไหนนะครับอาจจะไม่ได้ดูเฉพาะตัวบ้านแล้วเขาก็ไม่ได้อยากได้บ้านหลังนั้นเด๊ะนะครับไม่ได้อยากได้สไตล์นั้นแต่เขาดูว่าเราเป็นยังไงแล้วมาคุยกับเราก่อนครับมาพูดคุยกับเราก่อนวิธีทำงานเป็นยังไงมาคุยกันวันแรกความจริงก็จะรู้แล้วว่าเข้ากันได้ไหมความจริงส่วนใหญ่นะครับวันแรกก็จะรู้แล้วนิสัยกันวิธีการพูดคุยจะโพสเรื่องไหนก่อนอย่างเงี้ยก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งนะครับซึ่งอันนี้ความจริงจะทำงานลำบากกว่านิดนึงคือเราต้องใช้เวลาศึกษาตัวลูกค้านิดนึงว่าเขาเป็นยังไงเราถึงจะทำโปรแกรมให้เขาได้นะครับอย่างแต่คือถ้าแน่ๆรู้แล้วว่าต้องการกี่ห้องนอนสเปซมีอะไรบ้างนะครับพื้นที่เท่าไหร่พื้นที่เขาอาจจะยังไม่รู้เพราะความจริงทุกคนจะไม่รู้หรอกว่ากี่ตารางเมตรคนก็จะรู้แค่ว่า400 500แต่ความจริงก็ไม่รู้หรอกว่า400-500จะพอหรือเปล่านะครับคือเขารู้จำนวนห้องรู้จำนวนฟังก์ชันที่อยากจะได้นะครับแล้วก็รู้ว่าเขาจะใช้ชีวิตตรงไหนเป็นหลักนะครับให้ความสำคัญของพื้นที่ส่วนไหนในบ้านเป็นหลักก่อนถ้าเกิดเขารู้เนี่ยชัดเจนเนี่ยโปรแกรมเนี่ยมันก็ไม่ยากมากคือถ้าเกิดลูกค้าชัดเจนมาแล้วเราคุยกันรู้เรื่องเราก็ทำเราไม่ได้จำกัดว่าบ้านต้องเป็นสไตล์ไหนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดลูกค้าแนะนำว่าถ้าเกิดเป็นคนที่อยากได้บ้านสไตล์เนี้ยของสถาปนิกคนเนี้ยชอบมากอยากได้บ้านกระจกหมดหรืออะไรสวยๆเฟี้ยวๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลือกคนนั้นเลยก็จะได้ตรงโจทย์ที่สุดนะครับจะได้ไม่มีปัญหาทีหลังนะครับแต่ถ้าเกิดคนที่อยากมาทำงานกับสถาปนิกเพื่อจะได้สิ่งที่ตัวเองต้องการที่ยังไม่รู้ว่าต้องการอะไรแน่ๆ 100% ก็จะเป็นอีกแบบนึงครับมันก็ต้องให้ความสนใจว่าสถาปนิกท่านไหนเป็นยังไงด้วยครับจะไปบังคับให้เขาทำอย่างที่เราอยากได้บางทีก็ไม่ได้นะครับ